สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันแล้วนะครับกับคลิปดีๆเนื้อหาดีๆและสาระดีๆนะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับที่เป็นทีเซอร์ก่อนเข้ารายการนะครับเหมือนว่าวันหนึ่งเหมือนแบบพอเราปลูกต้นไม้เป็นนานๆใช่ไหมฮะก็พอต้นไม้มันเริ่มเจริญเติบโตเนี่ยครับแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรครับการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับแล้วซึ่งถ้าเราอยากให้ต้นไม้มันสวยขึ้นเนี่ยแน่ๆเลยครับกระถางที่เราจะใช้เนี่ยมันก็ต้องเป็นพวกกระถางปูนที่มันสวยๆนะครับไอ้ความสวยที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นปัญหาที่มันตามมานะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาของเพื่อนๆหรือเปล่าเวลาเพื่อนๆใช้กระถางที่มันใหญ่ๆนะครับพวกกระถางปูนนะครับแต่สำหรับผมนะไอ้นี้มันเป็นปัญหาสำหรับผมมากเลยนะครับพวกกระถางปูนนะครับจริงๆแล้วอย่างที่บ้านผมทำหลักๆก็จะเป็นขนาด30 เซนและ40 เซนนะครับผมว่าอันเนี้ยผมยังพอรับได้นะครับแต่พอวันหนึ่งถ้าเรามาใช้กระถางตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรประมาณ50 เซน60 เซน70 เซนขึ้นไปเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันเริ่มเป็นปัญหาสำหรับผมแล้วเพราะว่ากระถางเนี่ยมันขนาดน้ำหนักของมันเยอะมากนะฮะอย่างเช่นเนี้ยขนาด30 เซนเนี่ยมันก็จะหนักประมาณแบบ4-5 กิโลนะครับแต่พอเริ่มตั้งแต่40 เซนเนี่ยมันก็เกือบจะ10 กิโลแล้วพอ10 เซน70 เซนเนี่ยผมว่ามีแบบ20-30 กิโลเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งวันนี้มันก็เลยจะมาเข้าเรื่องว่าผมก็เลยจะมีตัวช่วยหรือแนะนำว่าเพื่อนๆว่านอกจากกระถางที่เป็นกระถางปูนที่มันมีความสวยแล้วเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำเจ้านี่เลยครับกระถางกระมังนะครับเพื่อนๆซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้มาที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาซักผ้าให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆอะไรคืออะไรรู้ไหมครับก็คือใช้กระมังซักผ้าของเรานี่แหละครับเอามาทำเป็นกระถางนะครับตอนนี้ครับแล้วซึ่งวันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างที่ผมทำไปแล้วมาให้เพื่อนๆดูนะครับวิธีการทำของผมก็ง่ายครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับเพียงแต่สิ่งที่มันจะได้มาช่วยลดน้ำหนักของผมเยอะเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นต้นเนี้ยที่ผมเอาเป็นตัวอย่างเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยจริงๆมันคือขนาด50 เซนนะกระถางเนี่ยซึ่งถ้ามันเป็นกระถางปูเนี่ยมันเป็นกระถางที่ใหญ่มากเลยนะครับซึ่งหลายๆคลิปที่เวลาผมทำคลิปหลายๆถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ยผมจะบ่นเรื่องการปวดหลังผมเป็นประจำเลยครับเพราะว่ามันปวดหลังจริงๆนะครับเคยนะครับแต่ทำต้นไม้เนี่ยผมเคยหยุดไปเป็นเดือนๆหลายๆเดือนเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าด้วยการที่ยกกระถางปูนบ่อยๆประจำทุกๆวันเนี่ยครับมันทำให้หลังผมเรียงเลยนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่องของวิธีการทำของผมนะครับอันดับแรกเนี่ยผมก็ไปหาซื้อตามพวกเขาเรียกว่าอะไรพวกร้าน20 บาทร้านทั่วไปนะที่มันขายกะละมังนะครับเนี่ยซึ่งถ้าถามผมนะผมว่ากะละมังเนี่ยมันดีหลายๆอย่างนะครับประโยชน์ของมัน1มันได้ทั้งน้ำหนัก2ได้ทั้งราคานะครับอย่างนี้ผมก็ซื้อมา20 บาทนะครับแต่ถ้าถามผมว่ามันดีนะครับกะละมังพวกนี้ผมว่ามันเหนียวมันก็ทนดีนะครับบางทีวิธีการดูก็สังเกตหน่อยครับว่าแบบไหนที่มันดูแล้วมันเหนียวนะหรือแบบไหนที่พอมันใช้แล้วมันจะเปาะๆนะครับผมว่ามันสังเกตง่ายๆผมว่ากะละมังอันไหนที่มันดูยืดหยุ่นอันนี้มันจะดูได้ทนคือพูดง่ายๆมันจะดูเหนียวนะครับแต่อันไหนที่แบบมันดูแข็งๆเนี่ยผมว่าเวลามันตากแดดไปนานมันจะดูเปาะแล้วมันจะแตกได้ง่ายนะครับผมว่าอันนี้มันก็เป็นวิธีการเลือกกะละมังของผมนะครับแล้วอุปกรณ์หลักๆที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้2อย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรกีไฟฟ้านะครับหรือว่าท่อแป๊บเหล็กนะครับเอามาเจาะรูนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้เป็นท่อแป๊บมากกว่านะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าท่อแป๊บเนี่ยเราสามารถกำหนดได้เลยนะครับว่าอยากให้รูมันใหญ่ขนาดไหนนะครับเราด้วยกระมังที่พื้นที่มันใหญ่นะครับเนี่ยว่าท่อแป๊บเนี่ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่แบบมันเจาะรูได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเราสามารถกำหนดขนาดได้เลยนะครับว่าอยากให้มันใหญ่ขนาดไหนนะครับเนี่ยครับแล้ววิธีใช้เนี่ยครับผมก็จะใช้เนี่ยไปอังที่เตาครับยิงเวลาใช้ผมจะมีเหล็กแบบนี้มีหลายอันนะครับผมก็ไปวางที่เตาแก๊สนะครับเพื่อให้มันเกิดความร้อนนะครับแล้วเวลาใช้ผมก็จะมาเจาะนั่นเนี่ยผมก็จะเจาะนะครับซึ่งถ้าถามผมนะเป็นผมอะถ้าเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ยรูมันก็จะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะผมมองว่าแบบรูเยอะเนี่ยมันยิ่งดีครับมันทำให้ระบายน้ำได้ดีนะครับเนี่ยครับผมก็อังไปครับเนี่ยต้นนี้ผมก็ทำเป็นต้นนี้ก็เป็นเพชรบ้านนาเนี่ยแบบสไตล์ราดธรรมชาตินะครับเพื่อนๆผมเอามาเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ยนอกจากผมเจาะที่ก้นกระถางแล้วเนี่ยด้านข้างผมก็เจาะครับเนี่ยง่ายๆครับเพื่อให้มันระบายน้ำได้ดีนั่นเองนะครับเนี่ยครับผมก็เจาะรูด้านข้างนะเนี่ยซึ่งถ้าถามผมว่าไอ้เรื่องความสวยมันสู้กระถางปูนไม่ได้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยคืออย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับก็จะเป็นเรื่องน้ำหนักแล้วก็เรื่องราคาครับว่า
เนี่ยแต่อย่างพวกนี้ผมดูมันก็สวยนะครับมันก็ไม่ได้ดูแย่นะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะช่วยหลายๆอย่างนะครับเนี่ยที่แน่ๆที่มันช่วยผมได้เยอะที่สุดก็คือเรื่องน้ำหนักนั่นเองครับเพื่อนๆซึ่งผมว่าแค่นี้มันก็ช่วยเราได้นะครับเพราะอย่างผมเนี่ยเรื่องน้ำหนักของกระถางเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผมนะผมเคยจริงๆแล้วผมเคยคิดอยากจะเลิกเลี้ยงชมด้วยนะครับเพราะว่าผมประสบปัญหาเรื่องน้ำหนักนี่ครับมันทำให้หลังผมเลี่ยงครับผมทำอะไรแทบไม่ได้เป็นเดือนๆเลยนะครับเป็นหลายๆส่วนที่เขาใช้แบบกระถางแบบเป็น90เป็นจนเมตรขึ้นไปเนี่ยโอ้ผมยอมใจเลยนะว่าแบบคนพวกนี้เขาเก่งมากครับร่างกายเขาแข็งแรงมากนะครับแต่ผมเห็นบางส่วนนะเขาถึงขั้นว่าต้องมีรอบเข้ามาช่วยเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้กระถางปูนะครับเดียวยกไม่ไหวหรอกครับผมเคยนะครับไปบางสวนเลยครับไม่ใช่ไปบางสวนนะบางร้านที่เขาทำกระถางส่งขายครับเขาบอกว่าคือช่วงนั้นผมสนใจว่าผมอยากจะทำกระถางขายครับเขาแนะนำผมมาเลยที่อย่างหนึ่งที่เขาแนะนำว่าอยากได้ไปทำเลยคือกระถางนะครับแล้วซึ่งเวลาที่ผมไปเจอเขาเนี่ยเขาก็ยังใส่เขาเรียกว่าอะไรที่ล็อกเอวเลยนะครับเขาดูแล้วเขาปวดมากขนาดเขาหนุ่มๆเนี่ยก็ยังแบบยังปวดเลยนะครับหลังเวลาผมทำต้นไม้เนี่ยผมก็จะล็อกหลังเหมือนกันครับเราเขาเรียกว่าพวกงานป้องกันเซฟตี้นะปลอดภัยครับเพื่อที่จะอยู่ปลูกจนชมกับเราไปนานๆนะครับคลิปนี้ผมว่ามันก็เป็นสาระดีๆมีเขาเรียกว่าอะไรมีเป็นตัวเลือกเป็นช้อยให้เพื่อนๆเลือกนะครับว่าถ้าแบบวันหนึ่งเราประสบปัญหาที่แบบเจอกระถางที่มันหนักๆเราจะเอาอะไรมาทดแทนหรือเราจะใช้อะไรดีนะครับซึ่งผมว่ากระมังซักผ้าเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยเราก็ประหยัดวิธีทำก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาเจาะรูซึ่งวิธีเจาะรูผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะมีเทคนิคหลายๆอย่างอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ครับไม่ว่าจะใช้แบบเจาะรูหรือเป็นท่อครับเพื่อเจาะรูเข้าไปนะครับอยากให้รูใหญ่เราก็หาท่อแบบขนาดเอานะครับอย่างที่ผมใช้นี่ครับก็ประมาณ2 เซนนะครับเพราะว่ากระมังมันค่อนข้างใหญ่ครับรูก็เลยอยากให้มันค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะผมว่ารูใหญ่ปุ๊บมันก็จะระบายน้ำได้ดีนะครับถึงแต่ว่าตอนที่เราจะปลูกต้นไม้นะครับเราก็ต้องใช้มะพร้าวสับดอกเป็นต้นกระถางนะครับเพื่อไม่ให้ดินมันไหลลงรูกระถางนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามะพร้าวสับถึงแม้ว่ารูเราจะใหญ่แต่มะพร้าวสับมันก็ป้องกันดินได้ดีนะครับผมว่าอันนี้มันก็เป็นเคล็ดลับดีๆเทคนิคดีๆที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็จะจบประมาณเท่านี้ครับเพื่อนๆเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครบ์ผมเหมือนเดิมนะครับเนื้อหาและสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ